หัวไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรพี่แอบเข้าเฟซไปแล้วเขาบอกว่าขอให้เขาถ่ายเอาแต่ตัวหัวไม่ต้องแล้วพี่ทำอะไรกันนะถ่ายหมดแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปดึงถ่ายแต่หัวตัวไม่เอาเอาไปตัวเดี๋ยวไม่ต้องขอกันจะให้ฟรีเนาะพอฮัลโหลเด็กก็พูดนะครับเราจะผ่านตรงนี้เป็นช่องเขาขาดเล็กๆช่องเขาขาดน้อยๆนะฮะน่าเสียดายช่องเขาขาดใหญ่จริงน่าเสียดายแต่พวกเรานะครับที่เจริญสุดเขาก่อสร้างไว้ก็ชีวิตแรกไว้นะฮะครับแต่พวกเราไม่เห็นคุณค่าของเขาเลยมองเห็นคุณค่าเขาเลยครับเจริญสุดเขาสร้างไว้นะฮะระยะทางทั้งหมด416กิโลเมตรยาวไปจนถึงพม่านะครับแต่ปัจจุบันเราวิ่งได้แค่164นะไปบวกลบเอานะครับว่าหายไปเท่าไหร่นะฮะและมีจุดชมวิวสวยๆหลายจุดที่พวกคุณก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นนะครับปัจจุบันชาวบ้านก็ขโมยรางไปหมดแล้วนะครับยึดพื้นที่ทำกินเรียบร้อยนะครับและไม่มีรัฐบาลไหนจะปัดฝุ่นเรานะครับมันก็เลยขุดอยู่แค่ตรงน้ำตกเนี่ยนะครับนี่นะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถ้ำของปูนนะถ้ำของขาดครับตรงนี้จะมีเป็ดย่างเกลืออร่อยนะร้านตรงนี้ฮะร้านเป็ดย่างเกลือตรงนี้นะครับนี่ฮะเป็ดย่างเกลือนี่เขาจะอร่อยนะครับร้านเจ๊เป้าเป็ดย่างนะเดี๋ยวเราที่ฮะช่องเขาขาดขาดเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะมองใครที่เคยมาแล้วแพร่เด็กจอดที่นี่นะทิปเปอร์ใครที่เคยมาเริ่มแพร่เด็กทุกลำจะมาจอดที่นี่แหละครับนะฮะที่นี่นะฮะภาพจะมั้งมีแบตจะหมดเนี่ยเขาMay anak ko na dyan. Ayan yung floating